คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับคุณอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับกับ Digital Break Time Podcast ครับวันนี้คอนเทนต์ดีๆจากน้องปุ้มนะครับหนึ่งในทีมงานของเราเองพูดถึงเรื่องของการจัดหมวดหมู่คอนเทนต์บนเว็บไซต์นะว่าควรจัดแบบไหนแล้วก็ทำยังไงให้โดนใจผู้ใช้งานนะครับจริงๆเรื่องของหมวดหมู่คอนเทนต์บนเว็บไซต์นะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเนาะที่คนทำเว็บหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าของแล้วอยากทำเว็บไซต์อะไรเนี่ยจ้างทำอะไรพวกเนี้ยเนาะก็ไม่ควรมองข้ามนะเพราะว่าเว็บไซต์ที่มีการจัดหมวดหมู่ดีแล้วก็ใช้งานง่ายอะไรพวกเนี้ยทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีด้วยเนาะแล้วก็มีส่งผลดีเช่นเกิด conversion เกิดยอดขายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะพูดถึงว่าเฮ้ยในบทความเนี้ยจะพามาดูกันว่าการจัดหมวดหมู่คอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยครับบนเว็บไซต์เนาะควรมีลักษณะแบบไหนแล้วก็มีหลักยังไงบ้างนะครับมีวิธีคิดยังไงเนาะเรามาพูดถึงประโยชน์ก่อนเลยเบื้องต้นนะครับสำหรับการจัดหมวดหมู่คอนเทนต์บนเว็บไซต์เนาะจริงๆอ่ะก็คือมันได้หลายอย่างละกันน้องปุ้มเขียนไว้4อย่างด้วยกันนะครับข้อแรกเลยก็คือเพิ่มประสบการณ์ใช้งานที่ดีขึ้นเนาะอันนี้เป็นอันแรกเลยนะครับคือเนื้อหาเนี่ยเมื่อถูกจัดหมวดหมู่อย่างชัดเจนเนาะผู้ใช้งานเนี่ยก็ผู้เข้าไปเสพคอนเทนต์ละกันบนเว็บไซต์อะไรพวกเนี้ยครับก็จะค้นหาสิ่งที่ต้องการได้เจอง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีดิเรกชันอย่างตรงตัวอะไรพวกเนี้ยครับลดความซับซ้อนเนาะในการค้นหาทำให้เว็บไซต์เนี่ยเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นเนาะอันนี้ลองนึกถึงทั่วๆไปก็ได้เว็บไซต์ที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีหมวดหมู่อะไรชัดเจนเราหาคอนเทนต์แนวไหนอะไรพวกนี้ก็จะหาง่ายเนาะหรือว่าถ้ากลับกันเราลองเข้าไปบน Facebook บนหน้าเพจหน้าอะไรพวกนี้ก็จะหาคอนเทนต์นึงเนี่ยมันก็หายากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอะไรก็ตามหน้า landing page ส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำให้เป็นพวกเว็บไซต์อย่างนี้อยู่เนาะเพราะว่ามันจัดหมวดได้ดีกว่านั่นเองต่อมาก็คือประโยชน์ก็คือเพิ่ม conversion แล้วก็เพิ่มยอดขายได้ด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ขายพวกสินค้านะครับก็คือการจัดหมวดหมู่สินค้าอะไรพวกเนี้ยทำให้ลูกค้าพบสิ่งที่ต้องการได้เร็วมากขึ้นเนาะส่วนเว็บไซต์ที่เป็นบริการเลยพวกเนี้ยครับมีเซอร์วิสอะไรพวกเนี้ยก็ลดโอกาสที่จะช่วยอะไรนะลดโอกาสที่คนลูกค้าจะออกจากเว็บไปก่อนเนาะเพราะว่าเราเห็นเซอร์วิสเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับซึ่งอันนี้เราแบบว่าลองยกตัวอย่างจากเว็บไซต์ตัวเองดูอย่าง Digital Break Time อย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ยครับเซอร์วิสเราก็แยกออกมาต่างหากเนาะคือแยกออกมาเลยแล้วก็จะมีว่ามีบริการอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นเว็บไซต์บริษัทของบางเองอ่ะชื่อ Moonday Agency เนาะอันนี้ก็จะแบบมันใหม่กว่าเนาะคือMoonday Agency เพิ่งทำมาไม่ถึงปีอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเซอร์วิสก็จะแบ่งแยกมาค่อนข้างแบบชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คอนเทนต์ยังไม่ค่อยมีนะ คือแบบจะชัดเจนมากแล้วก็จะดูง่ายขึ้นเพราะว่าคนจะเข้าไปในหน้าเดียวแล้วก็อ่านแล้วก็จบเลยเนาะประมาณนี้มันก็จะเห็นภาพแบบง่ายขึ้นชัดเจนมากขึ้นเนาะต่อมาประโยชน์ข้อที่3นะครับอย่างอันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็น SEO friendly ละกันคือเครื่องมืออย่าง Google อะไรพวกเนี้ยครับก็ทำงานค้นหาได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็คือมีการจัดระเบียบอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะเว็บไซต์เนี่ยพอถูกจัดระเบียบถูก submitไปใน Google ระบบของ Google อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยพวก Google Search Console ใครใช้ Google Search Console ก็พอจะรู้ว่าเฮ้ยการจัดโครงสร้างเว็บที่ดีอะไรพวกเนี้ยมันมีผลเหมือนกันเนาะมีผลเหมือนกันทำให้รู้ว่าเว็บไซต์เราเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับอะไรมีคอนเทนต์แนวไหนอะไรพวกเนี้ยครับทำให้อันดับเราดีขึ้นทางอ้อมใช่ว่าทางอ้อมนะไม่เชิงว่าเป็น direct ระดับนั้นนะครับแต่ว่าก็มีผลเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับประโยคข้อ4ก็คือรองรับการทำการวางโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายเนาะก็คือบางเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์พวกข่าวหรืออะไรพวกเนี้ยครับมีการแบ่งหมวดหมู่แบบชัดเจนเนาะอะไรพวกเนี้ยบางทีเขามีสล็อตในการวางอะไรพวกเนี้ยเนาะก็แสดงโฆษณาให้เหมาะสมกับเนื้อหาและกลุ่มเป้าหมายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับพวกเว็บไซต์ที่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นพวกข่าวอะไรพวกนี้บางทีพวกอาจจะมี GDN นั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าบางทีเขาซื้อแบบล็อกไปเลยเช่นบนเฮดบนแบนเนอร์บนหมวดหมู่อะไรพวกนี้ครับคนที่เข้ามาซื้อก็อาจจะแมทช์มากกว่าตรงนี้เนาะเขาก็จะเลือกหมวดหมู่ให้ได้ถูกต้องกับคนที่มาซื้อโฆษณาตรงนั้นตรงนี้คือเป็นประโยชน์ละกันเนาะเบื้องต้นนะครับต่อมาก็คือพูดถึงเรื่องของประเภทการจัดหมวดหมู่คอนเทนต์แบบยอดนิยมนะครับน้องโป๊มก็เขียนไว้4แบบด้วยกันเนาะซึ่งเราก็ดูแล้วรู้สึกมันค่อนข้างแบบใช่เลยนะครับข้อแรกคือการจัดหมวดหมู่ตามสินค้าแล้วก็บริการครับอันนี้จะเห็นได้ง่ายที่สุดเลยเพราะว่าเว็บไซต์ที่ธุรกิจเน้นธุรกิจแล้วก็อีคอมเมิร์ซที่ขายของอะไรพวกนี้เป็นบริการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
มักจะแบ่งตามหมวดหมู่ของถ้าเป็นสินค้ากันเป็นสินค้าที่ขายก่อนสินค้าที่ขายเช่นร้านค้าออนไลน์ก็จะแบ่งคอนเทนต์ตามหมวดหมู่สินค้าแบบเป๊ะๆไปเลยเช่นเสื้อผ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องสำอางอะไรพวกนี้ก็จะมีแบ่งใช่ไหมเราก็จะมีแบ่งแยกย่อยไปได้อีกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ธุรกิจเนาะเว็บไซต์ธุรกิจส่วนมากครับก็พวกธุรกิจจะมีเขาเรียกอะไรเซอร์วิสอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ได้เยอะมากหรือมีประมาณหนึ่งถ้ามันไม่ได้เยอะมากคือแบบเซอร์วิสA เซอร์วิส B เซอร์วิส C อาจจะอยู่ในหมวดหมู่ในแท็บเดียวกันอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นแบ่งคอนเทนต์อะไรพวกเซอร์วิสพวกบริการก็จะทำคอนเทนต์กันนะครับก็แบ่งตามประเภทของบริการที่เรามีเช่นบริการด้านการตลาดบริการออกแบบเว็บไซต์บางคนอาจจะแบ่งกันว่าทำเว็บไซต์อีกอันนึงทำการตลาดอีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เหมือนกันซึ่งข้อดีของวิธีนี้ก็คือเรากำหนดหมวดหมู่ตามคอนเทนต์ตามสินค้าได้เนาะการขายสินค้าได้ด้วยอะไรเงี้ยครับเมื่อเกิด conversion เราก็จะรู้ชัดเจนว่าสินค้าหรือประเภทสินค้าแบบไหนอะไรพวกนี้ที่ได้รับความนิยมหรือแม้กระทั่งเซอร์วิสที่ได้รับความนิยมนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่2คือจัดหมวดหมู่ตามความสนใจอันนี้เราเอาความสนใจของกลุ่มเป้าหมายเป็นที่ตั้งนะครับการจัดหมวดหมู่ตามความคอนเทนต์ตามความสนใจของผู้ใช้งานนะครับก็เจอได้บ่อยๆในเว็บไซต์ข่าวสารนะในบล็อกหรือแพลตฟอร์มที่ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับพวกเว็บไซต์ข่าวสารก็แบ่งหมวดหมู่ตามพวกข่าวบันเทิงกีฬาเทคโนโลยีเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ยครับในขณะที่บล็อกก็แล้วแต่ว่าจะแบ่งเป็นสุขภาพไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวการพัฒนาตนเองอะไรพวกเนี้ยครับอาชีพอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เนาะข้อดีก็คือพอมันแบ่งตามความสนใจใช่ปะคือเราเอาความสนใจของผู้ใช้งานเป็นที่ตั้งเนี่ยปุ๊บก็ทำให้ผู้ใช้งานเลือกอ่านคอนเทนต์ได้ตามหมวดหมู่ที่สนใจได้เองได้โดยตรงเนาะแล้วก็เมื่อคนเหล่านี้เนี่ยมีความสนใจที่เฉพาะตัวอยู่แล้วเนี่ยเว็บไซต์ก็สามารถนำเสนอเนื้อหาได้แบบตรงจุดเหมือนกันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังเอื้อต่อการวางโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้อีกด้วยเนาะก็คือจะแมทชิ่งตรงนี้มากๆนะครับต่อมาข้อที่3จะคล้ายข้อ2แต่ต้องดูดีๆนะก็คือจัดหมวดหมู่คอนเทนต์ตามเนื้อหามันต่างกันนะอันที่2คือจัดตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมายใช่ปะแต่ข้อ3อย่างที่เราบอกคือจัดหมวดหมู่คอนเทนต์ตามประเภทของเนื้อหาพูดง่ายคืออันนี้เราเอาคอนเทนต์เป็นหลักแหละไม่ได้เอาผู้ใช้งานอะไรเห็นปะการจัดหมวดหมู่ตามประเภทเนื้อหาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเลือกบริโภคคอนเทนต์ในรูปแบบที่ต้องการได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับก็คือพวกอันเนี้ยครับคอนเทนต์ประเภทเนื้อหาเราจะมักจะเห็นในพวกของพวกสตรีมมิ่งพวก Netflix นะครับพวก YouTube อะไรพวกเนี้ยก็จะมีคอนเทนต์หลายรูปแบบนี่ฮะเราก็พูดถึงเรื่องของพวกสตรีมมิ่งไปเลยก็จะจัดว่าหมวดหมู่ของเช่นหนังฮอร์เรอร์หนังทริลเลอร์ใช่ไหมหนังแอคชั่นหนังคอมเมดี้อะไรพวกเนี้ยมันเป็นประเภทคอนเทนต์ตามเนื้อหาตรงนี้เนาะประมาณตรงนั้นเนาะข้อดีของประเภทพวกนี้ก็คือผู้ใช้งานก็เลือกประเภทนี้ให้เหมาะกับพวกเขาเนาะก็เลือกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เรายึดตามคอนเทนต์ประเภทของเนื้อหานะครับต่อมาข้อที่4นะครับจัดหมวดหมู่ตามเขาเรียกตามปัญหาของลูกค้าหรือ tip and tricks อะไรพวกเนี้ยครับพวกนี้คือบางทีบางเว็บไซต์หรืออะไรพวกนี้ครับก็ให้ความรู้หรือเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาเป็นหลักประมาณนั้นมักจะนำเสนอเรื่องการสอนวิธีการทำสิ่งต่างๆที่แนะนำหรือแนวทางแก้ไขปัญหาซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาที่กลุ่มนี้ที่เจอเยอะใช่ไหมก็จะจัดเป็นอีกกลุ่มนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเว็บไซต์ที่ให้คำแนะนำทั่วไปอะไรพวกเนี้ยเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยตรงอะไรพวกเนี้ยครับจริงๆเราก็ถ้าเป็นพวกประเภทเว็บไซต์ที่เจอกันอะไรพวกเนี้ยก็เว็บไซต์เกี่ยวกับพวกสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยโรงพยาบาลคลินิกอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาจัดหมวดหมู่เขาจะกรุ๊ปเป็นคอนเทนต์เป็นแบบแบ่งตามปัญหาที่ลูกค้าเจอกันบ่อยๆพวกนี้ใช่ไหมพอเจอปุ๊บเราก็จะแบบมาอ่านแล้วก็มาใช้บริการอะไรพวกนี้ครับแบบนี้ก็คือดึงดูดผู้เข้าชมแบบเว็บไซต์ได้แบบสม่ำเสมอเนาะแล้วก็บางอย่างข้อมูลอะไรพวกนี้มันเป็นประโยชน์ในระดับหนึ่งแน่นอนมันเป็นประโยชน์อยู่แล้วแหละแต่ว่าความล้าสมัยมันล้าสมัยน้อยกว่าหน่อยหนึ่งก็คือมันจะล้าสมัยน้อยกว่าพวกข่าวสารอะไรพวกเนี้ยครับบางอย่างก็อาจจะมีพวกเปลี่ยนแปลงบ่อยๆได้บ้างนะมันจะล้าสมัยอย่างพวกซอฟต์แวร์มือถืออะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ต้องอัปเดตข้อมูลบ่อยหน่อยพวกเนี้ยครับก็แล้วก็พวกเนี้ยนะครับก็คืออีกนิดนึงตรงนี้ก็คือเขาเรียกอะไรแนะนำสินค้าบริการที่เกี่ยวข้องได้อย่างแนบเนียนจริงๆคือเราเป็นนักการตลาดเราก็จะแบบว่าเข้าใจนะการทำคอนเทนต์ทุกๆอย่างอะไรพวกนี้มันจะมีแฝง
เข้าไปอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเนาะต่อมาก็คือเคล็ดลับการจัดหมวดหมู่คอนเทนต์บนเว็บไซต์เนาะช่วยเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มลูกค้าได้ด้วยนะครับก็น้องปุ้มเขียนเอาไว้อีก4อย่างเหมือนกันนะครับข้อแรกเลยก็คือขอให้มีหมวดหมู่หลักที่ชัดเจนก่อนเนาะชัดเจนมากๆในที่นี้ก็คือเราต้องมีหมวดหมู่หลักที่เราตั้งไว้เลยนะครับที่หลายๆเว็บไซต์ใช้กันอันนี้จริงๆไม่ยากหลายๆคนก็เข้าไปดูเว็บทั่วๆไปก็ได้นะครับว่าสินค้าของเราบริการโปรโมชั่นเกี่ยวกับเราอะไรพวกนี้ติดต่อเราพวกนี้นี่คือเป็นหมวดหมู่หลักที่แบบชัดเจนมากๆบนเว็บไซต์แต่ว่าอันนี้เราบอกก่อนว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าแบบต้องเป๊ะตายตัวขนาดนี้บางเว็บเขาอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับต่อมาข้อ2ก็คือใช้หมวดหมู่ย่อยเพื่อจัดระเบียบให้ดีขึ้นอย่างที่บอกไปว่าเรามีหมวดหมู่ใหญ่ไปแล้วเช่นเมื่อกี้เราบอกว่ามันมีบริการอยู่ในนั้นใช่ไหมมันควรมีหมวดหมู่ย่อยซึ่งเรามีบริการหรือบริการ A B C อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นทำให้คนเข้าถึงได้เร็วขึ้นว่าเรามีบริการอะไร A B C ปุ๊บอ่านปุ๊บเจออย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าคุณขายสินค้าออนไลน์อะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วขายสินค้าคือค่อนข้างเยอะเช่นแบบว่าคุณขายแบบสินค้าของเราไปแล้วเนาะอันหมวดหมู่แรกคือเป็นเสื้อผ้าใช่ปะหมวดหมู่ย่อยก็คือเป็นเสื้อผ้าผู้ชายแล้วไอ้เสื้อผ้าผู้ชายปุ๊บอาจจะมีย่อยไปอีกเช่นเสื้อเชิ้ตกางเกงแจ็คเก็ตอะไรพวกเนี้ยอันนี้อาจจะเห็นพวกบนเว็บไซต์พวกแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยเนาะขายสินค้าพวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยเจอบ่อยเหมือนกันต่อมาข้อ3อย่าลืมว่ามีการใช้แท็กเชื่อมโยงคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกันได้ด้วยเนาะแท็กเป็นเครื่องมือสำคัญเหมือนกันเนาะที่ทำให้คอนเทนต์ในเว็บไซต์ของเรามันเชื่อมโยงกันได้มันเหมือนเป็นจัดหมวดหมู่แบบเล็กๆนิดนึงมันไม่ใช่หมวดหมู่บนบนบนเมนูใหญ่เนาะแต่บางทีคุณอาจจะเคยเห็นก็ได้ของเว็บไซต์ Digital Break Time เองก็จะมีพวกแบบแท็กเล็กๆอยู่ข้างล่างมันถ้าไม่สังเกตไม่เห็นหรอกแต่ว่าแท็กไปปุ๊บมันจะพูดเกี่ยวกับว่าเป็นแท็กเกี่ยวกับโอเคอันนี้เป็นบทความเกี่ยวกับเว็บไซต์นะเป็นบทความเกี่ยวกับ SEO นะเป็นบทความเกี่ยวกับ e-commerce นะพอกดเข้าไปดูปุ๊บมันก็จะเห็นว่ามันมีประเภทแบบนี้เยอะเลยอะไรเงี้ยเป็นเหมือนหมวดหมู่ที่แอบแฝงเข้าไปอีกทีนึงเป็นแท็กเล็กๆละกันต่อมาก็คือจัดเนื้อหาตามความนิยมหรือความสำคัญนะครับก็คือแบ่งหมวดหมู่อันนี้บางอันเราสามารถจัดได้แบ่งตามความนิยมหรือความสำคัญก็ได้เหมือนกันเช่นสินค้าขายดีบทความแนะนำโปรโมชั่นพิเศษอะไรพวกนี้เราสามารถจัดได้เราสามารถมีสเกลขึ้นมาเลยเป็นแบนเนอร์อะไรพวกนี้หลายๆที่ก็ทำใช่ไหมในเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าเราอยากโชว์อันนี้อะไรเงี้ยบางทีแบบมีหมวดสินค้าใหม่ขึ้นมาหมวดลดราคาอะไรเงี้ยหมวดเคลียร์แลนด์อะไรพวกนี้ก็มีได้เหมือนกันเนาะพอเราอ่านมาถึงตรงนี้แล้วว่าหรือฟังมาถึงตรงนี้แล้วค่ะว่าการจัดหมวดหมู่คอนเทนต์เนี่ยก็ส่งผลเหมือนกันเนาะมีหลายปัจจัยสำคัญที่รู้สึกว่ามันก็ควรจะต้องจัดการให้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ประสบการณ์ของผู้ใช้แล้วก็โอกาสในทำ conversion อะไรพวกนี้ครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นคนติดต่อเยอะขึ้นขายสินค้าดีขึ้นลองคิดถึงว่าเหมือนเราทำเขาเรียกอะไรเวลาเราทำโฆษณาอย่างเงี้ยเราคือสมมติเราทำพวก Google Ads หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว landing สมมติบางคนเราเข้าใจนะบางคนไม่มีเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยพอมีเว็บไซต์ส่วนใหญ่ landing ไปไหน landing ไปที่เช่น landing ไปที่หน้า Facebook อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะพอกดเข้าไปที่หน้า Facebook หน้าเพจแล้วโอเคหน้าโปรไฟล์มันจะบอกได้บ้างว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรติดต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เราอยากดูว่าเซอร์วิสคุณมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยคุณเลื่อนลงมาปุ๊บคุณอาจจะเจอเขาเรียกโพสต์ล่าสุดโพสต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะโอเคโพสต์นี้เป็นสินค้าบริการ A สินค้า A อย่างเงี้ยแล้วคุณเลื่อนลงไปอีกเจอสินค้า B C D E แล้วคุณก็จะเลื่อนไปหมดบน Facebook อย่างเงี้ยจริงๆ Facebook มันไม่ใช่แบบว่าบน Facebook เนี่ยหลายๆคนพอจะรู้ว่าการจัดหมวดหมู่มันไม่ค่อยดีนะมันถึงจัดหมวดหมู่บนหน้าไทม์ไลน์เพราะมันเรียงตามไทม์ไลน์ใช่ปะจะเห็นว่ามันงงมากมันเบลอมากแต่พอถ้าเป็นเว็บปุ๊บคุณแลนดิ้งไปหน้าเว็บบางคนบอกว่าโอเคแลนดิ้งไปที่หน้าโฮมเลยด้วยซ้ำยังไม่ได้เป็นหน้าเว็บไซต์ที่เป็นหน้าแลนดิ้งด้วยซ้ำเนี่ยคุณไปที่หน้าโฮมปุ๊บเนี่ยโอเคอย่างน้อยคุณก็จะมีแบบว่าอย่างของเราอย่างเงี้ยถ้าคุณมาปุ๊บหน้าโฮมหน้าบล็อกเซอร์วิสour clients แล้วก็ contact ใช่ไหมก็จะมีเท่านี้แหละมันก็ไม่มีอะไรมากใช่ป่ะถ้าคุณอยากไปดูว่าโอเคเรามีหน้า
บล็อกอะไรบ้างเข้าไปดูก็มีแพนนิ่งมาร์เก็ตติ้งอะไรก็ว่ากันไปอีคอมเมิร์ซอะไรพวกนี้แต่ถ้าไปดูเซอร์วิสปุ๊บเนี่ยเราก็จะแยกมาให้เลยอยากหาว่าเรามีเซอร์วิสอะไรบ้างแค่อ่านหัวข้อมันก็แทบจะแบบแปลออกแล้วว่ามีโซเชียลมีเดียแอดอีคอมเมิร์ซแอดอินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้ง SEO คอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยทำเว็บไซต์อะไรพวกเนี้ยครับมันก็จะแบบแยกมาแล้วมันเห็นชัดเจนมากยิ่งกว่าเดิมเนาะอันนี้เรายกตัวอย่างนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเห็นความสำคัญของเว็บไซต์แล้วก็การจัดหมวดหมู่คอนเทนต์บนเว็บไซต์ด้วยทั้งคอนเทนต์ทั้งสินค้าเนาะโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับ Digital Break Time Podcast ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ